พี่ตรงไหนที่ว่ามันเป็นน้ำตกสวยๆอ่ะเนี่ยครับอ๋อลงไปหน้าที่นี้นะครับตามแล้วก็เรื่องอ๋อไม่หรอกยังไม่ได้มาสิอ้าวโทษโทษปีไหนหนูไม่รู้ใครเข้าห้องน้ำเยอะอ๋อเป็นทางเดินลงน้ำตกคลองครับเวลาเดินเว้นระยะห่าง5 เมตร2 เมตร
พื่อความปลอดภัยด้านหน้ามีสาวๆ3 คนนะครับนำทาง